ที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสำนักออกได้นำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะขบวนรถที่เราที่ชานชาลาที่2นั้นเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่107ปลายทางสถานีเดินทางมีโดยสารนำสิ่งของสำนักออกได้ที่จะทำให้งานบนขบวนรถได้เรียบร้อยเลยค่ะขบวนรถเที่ยวที่รออยู่ขบวนรถตรวจเที่ยวรอบค่ะอยู่ใกล้ชานชาลาที่1โปรดระวังอีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านค่ะท่านที่อยู่ใกล้ชานชาลาที่1โปรดระวังอีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านค่ะขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่107ปลายทางสถานีเด่นชัยเมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางนาสถานีพิจิตรและพิษณุ